การเลือกวัตถุในโปรแกรมเราสามารถเลือกวัตถุได้หลายแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเลือกโดยการคลิกลงไปลักษณะนี้เมื่อวัตถุถูกคลิกเลือกแบบนี้จะปรากฏเป็นจุดสีฟ้าและเป็นไฮไลท์ของเส้นขึ้นมานะครับอันนี้แสดงว่าวัตถุชิ้นนี้ได้ถูกเลือกแล้วโดยเราสามารถคลิกเลือกลงไปบนวัตถุใดๆก็ได้ในลักษณะนี้เพื่อใช้คำสั่งอื่นๆต่อไปนะครับเช่นคำสั่งในการลบคำสั่งในการย้ายหรือว่าการใช้คำสั่งใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องการเลือกวัตถุนี่คือการเลือกแบบที่1คือการเลือกโดยการคลิกลงไปการออกจากการเลือกหรือว่าการยกเลิกการเลือกให้กดปุ่ม ESC หรือว่า Escape บนคีย์บอร์ดก็จะสามารถยกเลิกได้การเลือกวัตถุแบบที่2ก็คือการสร้างกรอบขึ้นมาคลุมวัตถุในกรณีที่ต้องการจะเลือกวัตถุเป็นจำนวนมากๆหลายๆชิ้นทำได้โดยการคลิกซ้ายแล้วปล่อยหลังจากนั้นให้เลื่อนเมาส์ออกมาเป็นมุมทะแยงและถ้าหากว่าต้องการเลือกวัตถุชิ้นใดจะต้องเลื่อนเมาส์มาให้กรอบของการเลือกในครั้งนี้คลุมวัตถุชิ้นนั้นทั้งหมดเช่นบริเวณนี้จะเห็นว่าวงกลมเพียงวงเดียวที่อยู่ในกรอบก็จะถูกเลือกนะครับถ้าเราตีกรอบคลุมมาแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้วงกลมวงนี้ก็จะถูกเลือกกด Escape คลิกแล้วปล่อยแล้วเลื่อนออกมาคลุม2วงแล้วคลิกอีกครั้งหนึ่ง2วงจะถูกเลือกคลิกแล้วปล่อย3วงจะถูกเลือกและถ้าหากว่าคลุมมาจนถึงสี่เหลี่ยมด้วยสี่เหลี่ยมก็จะถูกเลือกเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเลื่อนมาเพียงเท่านี้แล้วคลิกวงกลมก็จะถูกเลือกในลักษณะนี้นะครับเราสามารถทดลองทำดูได้หรือถ้าหากว่าต้องการจะคลุมเพียงบางส่วนนะครับก็สามารถเลือกบริเวณใดก็ได้ที่ต้องการสร้างกรอบขึ้นมาคลุม2ชิ้นนี้คลุมชิ้นนี้นะครับจะต้องคลุมทั้งหมดต่อไปจะเป็นการเลือกแบบที่3การเลือกแบบที่3จะเลือกจากด้านขวามาซ้ายจากด้านขวาของจอมาด้านซ้ายของจอนะครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเวลาเราสร้างกรอบคลิกแล้วปล่อยจะสร้างจากด้านซ้ายของจอมาทางด้านขวาการเลือกลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่าการเลือกแบบ Window นะครับจากซ้ายมาขวาถ้าหากว่าต้องการจะเลือกจากขวามาซ้ายทำได้เช่นเดียวกันนะครับคลิกแล้วปล่อยเลื่อนออกมาจะปรากฏเป็นกรอบสีเขียวและเป็นเส้นประตรงนี้เรียกว่าการเลือกแบบ crossing การเลือกแบบ crossing จะเป็นการเลือกโดยสามารถบังคับให้เมาส์แค่พาดผ่านบางส่วนของวัตถุก็สามารถเลือกวัตถุชนิดนั้นชิ้นนั้นได้แล้วนะครับเช่นอันนี้คลิกเลื่อนมาพาดผ่านสี่เหลี่ยมคลิกลงไปก็จะสามารถเลือกได้หรือพาดผ่านทั้ง4ชิ้นเลยครับอันนี้ก็จะทำได้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ว่าจะเพียงแค่พาดผ่านเท่านั้นสำหรับการเลือกแบบ crossing นั้นสามารถเลือกโดยการคลุมก็ได้เป็นคล้ายๆกับ Windows ก็ได้ซึ่ง crossing จะมีข้อดีตรงที่ว่าคลุมก็ได้หรือว่าแค่เฉียวๆหรือพาดผ่านก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ซึ่งในการใช้งานก็จะมีการเลือกหลักๆอยู่3แบบนะครับส่วนในรุ่นใหม่ๆตรงนี้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเลือกโดยการใช้ลักษณะของการคลิกค้างคล้ายๆกับ Windows และ Crossing นะครับแต่ว่าจะผสมการเลือกอีกแบบหนึ่งก็คือเช่นถ้าเป็น Windows เราจะคลิกแล้วปล่อยเลื่อนออกมานะครับแล้วคลิกส่วนถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับคลิกค้างนะครับคลิกค้างแล้วเลื่อนเมาส์นะครับมาทางด้านขวานะครับมาทางด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่ลักษณะนี้เป็นสีม่วงนะครับตรงนี้นะครับแล้วปล่อยก็จะได้เช่นเดียวกันคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายนะครับจะเป็น
คล้ายๆกับเป็นเหมือนกับ lasso นะครับหรือว่าพื้นที่อิสระนะครับสามารถคลิกค้างแล้วก็เลื่อนลงนะครับมาทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นแบบ Window คลิกค้างเลื่อนลงไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น crossing ได้เช่นเดียวกันนี่ก็จะสามารถเลือกแบบพาดผ่านนะครับเพียงบางส่วนหรือว่าครอบคลุมเพียงบางส่วนก็สามารถทำได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งในการเลือกวัตถุนั้นนะครับจะอยู่ที่ว่าตอนที่คลิกค้างเนี่ยเลื่อนเมาส์ไปทางขวาหรือว่าคลิกค้างแล้วเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Window หรือว่า Crossing เช่นเดียวกันนะครับส่วนการเลือกเมื่อเราเข้าไปอยู่ในคำสั่งใดๆนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยเช่นเมื่อเข้าสู่คำสั่งในการลบวัตถุนะครับคำสั่ง erase เมื่อเลือกวัตถุแล้วสามารถคลิกลงไปนะครับลักษณะนี้นะครับเส้นจะจางไปอันนี้แสดงว่าวัตถุได้ถูกเลือกแล้วนะครับเราสามารถ enter เพื่อลบได้เลยนะลักษณะนี้ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับเลือก erase จะคลุมแบบ Windows ก็ได้เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ขึ้นเป็นจุดสีฟ้านะครับอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าวัตถุตัวนี้ก็จะถูกเลือกแล้วเช่นเดียวกันถ้าหากเรา enter ก็จะลบวัตถุออกไปได้อันนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับกับการเลือกแบบ crossing เช่นลบวัตถุ crossing จากขวามาซ้ายนะครับพาดผ่านชิ้นนี้นะครับ enter เพื่อจบคำสั่งนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเลือกวัตถุเพื่อใช้งานได้อย่างถูกต้องซึ่งก็จะมีวิธีการเลือกอยู่หลายแบบนะครับเราสามารถทดลองใช้การเลือกนี้เข้าสู่การใช้งานต่างๆได้นะครับ